วิวกล่องเสียงตัวใหม่ครับนี่ จำเลยนี่ว่ะนอ207อ่ะ มันเบาเสียงได้เพิ่มเสียงได้ เนี่ยเบาเสียง เนี่ยโอ้โหผมไม่ขายได้ไหมตัวเนี้ย เฮ้ยเอาแย่